เพื่อนๆชาว DIY นะครับอันนี้ผมก็ได้เริ่มจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับในการที่จะทำรถบ้านไมโครเขาเรียกว่าอะไรดีนะไมโครรถบ้านนะครับเป็นอะไรโอเวอร์แลนด์อะไรตามศัพท์ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมว่าเดี๋ยวลองขึ้นดูนะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับงานไทยๆครับโอเคครับเดี๋ยวเชิญชมกันนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ผมได้เริ่มลงมือทำรถบ้านนะครับภาษาไทยก็เรียกว่ารถบ้านเล็กครับรถบ้านเล็กนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะทำงานได้ขนาดไหนครับ
ก็เริ่มลองวางแหนบดูนะครับเร็วครับช่างตั้มครับวันนี้ผมก็คงจะพอเพียงแค่นี้ในวันนี้นะครับซึ่งถึงแค่นี้ก่อนนะครับ